จะนะบริษัทบริการตราที่1เป็นบริษัทในเบอร์ดิสรามที่ในกิโลเมตรส่งวุฒิสารจากสถานีเปิดรถทุกปลายทางสถานีจุดทางแจกเข้าบริษัทก็ลงจากรถตู้กระสอบสิ่งของสัมภาระของท่านน้ำลงให้จุก